ประตูห้องแถวไม้โกโรโกโสที่ตั้งอยู่ทางท้ายตลาดตาลพอของอำเภอฉวางและถูกกระชากผางออกอย่างเร่งร้อนและทิมเจ้าของห้องนั่นเองแหละที่เป็นคนทำเช่นนั้นเขาพูดเสียงเบาเร็วปรือกับคนที่อยู่ด้านในของห้องอย่างร้อนรนเอาเร็วเข้าน้องพลอยรีบอุ้มลูกเข้าเราต้องไปกันแล้วนะอย่าชักช้าทิมบอกพลอยซึ่งเป็นภรรยาของเขาพลางเหลือบมองดูลูกเล็กอายุ3 ขวบยังคงนอนหลับปุ๋ยอยู่บนเสื่อขาดไม่มีบ่อปูไม่มีอะไรมากในห้องนี้มีเพียงพัดลมเก่าๆกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใบเล็กๆและนิตยสารปึกใหญ่กับหนังสือพิมพ์เก่าๆก็แค่นั้นอ้อยังมีเสื้อผ้าทั้งของเด็กและผู้ใหญ่อีกไม่กี่ชุดซึ่งทิมกำลังจับยัดเข้ารวมกันในกระเป๋าใบเครื่องมีอะไรกันพี่รีบร้อนขนาดนี้แล้วจะย้ายไปไหนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยบอกหน่อยฉันงงไปหมดแล้วนะพลอยภรรยาของทิมวัย30 ปลายถามขึ้นอย่างงุนงงสงกาพี่ถูกดักยิงก่อนหน้านี้นะพวกไอเสียโจ๊กมันคงกะจะปิดปากพี่ที่ไปรู้ไปเห็นกันค้ายาหลอดใหญ่ของมันดีนะเมื่อกี้นะพี่รอดอุดวิดทิมบอกเร็วปรือแต่เขาไม่บอกว่าเขารอดได้เพราะพวกนั้นยิงเขาไม่เข้าโดยอานุภาพยันมหาเตโชที่เขาสักกับอาจารย์ยันตระเมื่อ15 ปีก่อนเราต้องไปแล้วน้องรีบเข้าเขาบอกและ3 คนพ่อแม่ลูกก็ควบตัวเองไปที่รถกระบะคันเก่าๆสีบรอนเงินซีดแล้วจากนั้นไม่นานทั้งรถทั้งคนก็หายลับไปจากหน้าห้องแถวแห่งนั้นและคล้อยหลังแค่5 นาทีชายชะกันร่วม 6-7 คนในรถกระบะคันไม่เอี่ยมก็ขับมาจอดพลืดหน้าห้องแถวนั่นพวกที่นั่งท้ายกระบะพวกมันล้วนมีอาวุธร้ายแรงกันทุกคนและได้กระโดดพรวดลงจากรถคนที่ท่าทางเป็นหัวหน้าที่นั่งอยู่ด้านหน้าได้เปิดประตูผางแล้วตรงไปที่ห้องของทิมออกมาไอ้ทิมไอ้ลูกหมาเอ็งรู้เรื่องของเจ้านายข้ามากไปแล้วนะออกมาตกลงกันหน่อยเงียบไม่มีเสียงใดๆออกมาจากในห้องนั่นและประมวลหัวโจกที่กำลังพูดอยู่ก็ถีบตูมไปที่ประตูทันทีเขาตะหลังพรวดน้ำแรงถีบเข้าไปเพราะประตูไม่ได้ใส่กรอนไอ้เวนเอ้ยไม่ได้ใส่กรอนก็ไม่บอกประมวลกลด่าตามนิสัยสายตามองฝ่าความสลัวในห้องก็มองไม่เห็นสิ่งใดมีเพียงพัดลมเก่าๆกับหม้อหุงข้าวส่วนเสื้อผ้ามองปราดเดียวก็รู้ว่าโดนเก็บไปแล้วมันเพิ่งหนีไปวะมวลหรือประมวลชายร่างสูงผอมหันไปบอกกับลูกทีมและอย่างไม่คาดคิดประมวลกับกราดยิงไปทั่วบริเวณห้องนั่นอย่างบ้าดีเดือดเสียงปืนได้เรียกคนที่อยู่แถวนั้นให้โผล่หน้าออกมาดูเพราะมันเป็นเพียงเวลา6 โมงเย็นนิดๆแค่นั้นยังไม่มืดมากเพิ่งจะสลัวและพอมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรพวกไทยมุงทั้งหลายที่อยู่แถวนั้นก็โหดหัวกลับเข้าห้องใครห้องมันอย่างเร่งด่วนเพราะว่าสิ่งที่เห็นนั่นมันปืนทั้งนั้นแล้วเรื่องอะไรจะเอาคอไปขึ้นเขียงแหว่งเท้าหาเสี้ยนเปล่าๆรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีพวกเขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าลำพังเรื่องปากเรื่องท้องของครอบครัวก็หนักพออยู่แล้วอยู่ให้สบายหายใจให้ได้ไปอีกวันก็แล้วกันเสียโจ๊กได้ใช้ลูกน้องมือดีออกสืบหาทีมอยู่ร่วมเดือนก็ยังไม่ได้ความคืบหน้าใดๆจนกระทั่งย่างเข้าเดือนที่2ประมวลลูกน้องคนสนิทก็บอกข่าวดีกับเสียที่กำลังขับรถเข้ามาที่โกดังเก็บสินค้าบางอย่างของเขาและประมวลก็กำลังคุมคนงานขนของอยู่ได้ข่าวไอ้ทีมแล้วครับเสียประมวลบอกหลังจากรินเบียร์แก้วใหญ่เย็นเจี๊ยบให้กับเสียโจ๊กฉายาแมวสวาดที่ก็มีฉายาว่าแมวสวาดเพราะว่าเสียโจ๊กนั้นชอบเลี้ยงเด็กรุ่นไว้ปรนนิบัติไอ้ทีมหรือ
ว่ายังไงวะมวนเองไปได้ข่าวมาจากไหนลองเล่าให้ข้าฟังสิมันหนีไปอยู่ในสวนยางของนายหัวชวนครับอ๋อที่แท้มันกบดานอยู่ใกล้ๆนี่เองรู้ว่านี่ดีนับเป็นข่าวดีเองไปเก็บมันซะไอ้นี่นะมันกุมความลับของเราถ้าหากมีมันอยู่แล้วไปเป็นพยานให้กับตำรวจนะคงจะสร้างความยุ่งยากให้กับเราเสียเวลาหาเงินหาทองเปล่าๆเองนะเก็บมันคนเดียวอย่าไปแตะต้องลูกเมียของมันนะเพราะว่านางพลอยเมียของมันนะเป็นลูกกำนันนกข้าไม่อยากเปิดศึกใหญ่เสียโจ๊กพูดบอกอย่างรอบคอบสมราคาเสียจอมอิทธิพลส่วนทางด้านทิมหนุ่มวัยเฉียด40เขาได้หนีเข้ามากบดานในสวนยางของนายหัวชวนคนรู้จักที่เคยช่วยเหลือกันมาตอนนี้ทิมกำลังปั่นจักรยานคันเก่าๆออกจากสวนยางเพื่อที่จะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเล็กๆของหมู่บ้านเดี๋ยวพี่มานะน้องพลอยน้องจะเอาอะไรเพิ่มเติมบ้างล่ะไม่เอาอะไรจ้าพี่รีบไปรีบมานะใกล้ค่ำแล้วพลอยบอกสามีอย่างเป็นห่วงและไม่รู้ว่าเป็นอะไรเธอรู้สึกใจวิวๆแปลกๆพิกลอย่างบอกไม่ถูกเธอมองตามหลังทีมที่กำลังปั่นจักรยานลับหายไปในที่สุดและทางออกจากสวนยางโบราณนั่นก็เป็นทางเดินเล็กๆพอให้คนและรถมอเตอร์ไซค์ได้แล่นออกไปได้ทีมกำลังจะหันหัวรถออกสู่ทางน้อยนั่นและพลันเสียงคำรามของพญามัจจุราชก็ดังลั่นขึ้นเสียงปืน2 นัดซ้อนนัดออกจากโคนต้นยางร่างของทิมได้กระเด็นผางลงจากรถจักรยานและชายชะกัน4 คนก็พุ่งปราดออกมาในมือของพวกมันมีท่อนเหล็กคนละท่อนและเสียงสั่งการก็ออกจากปากคนที่อยู่ทางด้านหลังสุดทุบมันให้ตายไอ้นี่นะมันหนังเหนียวในเมื่อยิงฟันไม่เข้าก็ต้องทุบให้มันช้ำตายเสียงพูดอย่างนั้นซึ่งเหมือนกับว่ามันรู้อยู่ก่อนแล้วว่าลูกปืนทำอะไรทิมไม่ได้ก็เลยเตรียมท่อนเหล็กขนาดหมอมือกันมาทั้ง4 คนไอ้พวกแกเป็นใครวะเราไม่เคยรู้จักกันและแกมาดักทำร้ายข้าทำไมทิมถามเสียงหอบเพราะว่าจุกตีชายโครงจากการโดนลูกปืนซันโวและแทนคำตอบท่อนเหล็กในมือของประมวลก็หวดเปรี้ยงลงมาโดนบริเวณสีข้างของทิมที่เอียงตัวหลบประมวลคำรามเสียงแหบข้าประมวลไงเองจำไม่ได้หรือแต่เสียน่ะเขาใช้แห่รอมาฆ่าเองน่ะมันรู้มากเกินไปเอาละข้าตอบเองไปแล้วเองจะได้ตายตาหลับประมวลตอบและหวดเข้าไปอีกอย่างไม่ยั้งตามด้วยเหล็กอีก3 ท่อนจากลูกสมุนทั้ง3ทิมร้องโอ๊กอย่างเจ็บปวดและน่าสงสารเสียงหวดดังผัวบ้างดังตุ๊บบ้างสลับกับเสียงร้องแผ่วโหยและเบาลงของทิมและในที่สุดทิมพ่อของเด็กน้อยวัย3 ขวบและสามีของพลอยผู้น่าสงสารก็ขาดใจตายหนีความเจ็บปวดทรมานจากฝีมือของประมวลสมุนเสียโจ๊กในค่ำวันนั้นนั่นเอง7 วันต่อมาที่บ้านของเสียโจ๊กประมวลและสมุนกำลังดื่มกินกันอย่างสำราญเสียโจ๊กได้จ้างเด็กเอ็นหรือว่าเด็กชงเหล้าจากร้านประจำให้มาบริการแก่ลูกน้องของเขาซึ่งนี่นับว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของเสียที่มัดใจลูกน้องเพราะว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องเลี้ยงดูปูเสือเสียไม่เคยขี้เหนียวดูแลลูกน้องอย่างดีพวกลูกน้องก็เลยทำงานอย่างถวายหัวให้กับเสียโจ๊กส่วนตัวเสียเองตอนนี้อยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนตัวภายในบ้านหลังใหญ่กับกาหวันภรรยาสาวคราวหลานของเขากาหวันกำลังบีบนวดให้เสียโจ๊กและบริการเครื่องดื่มให้อย่างภรรยาที่ดูแลสามีอย่างดีซึ่งทำให้เสียพออกพอใจเป็นอย่างมากและขณะที่กำลังสำลักความสุขอยู่นั่นเสียงเอะอะโวยวายจากด้านนอกก็ดังขึ้นมันแว่วมาถึงในตัวเรือนช่วยด้วยเสียช่วยด้วยเปิดประตู
เสียงร้องของประมวลดังแว่วๆเสียโจ๊กเงี่ยหูฟังและพอรู้ว่าเป็นเสียงของประมวลก็เปิดประตูร้องถามอะไรวะไอ้มวลเอ็งเมาหรือเปล่าวะนี่โวยวายอะไรกันปะผีครับเสียผีไอ้ทิมมันมาเดินเข้ามาที่วงเล่าเมื่อตะกี้นี่เลวไหลไอ้มวลเอ็งเมาแล้วนี่ผีเพ้ออะไรกันผีก็อยู่ในป่าช้าสิวะมันจะมาทำไมที่วงเล่าหรือว่ามันอยากจะกินเหล้าไอ้บ้าแต่แทนที่ประมวลจะฟังเสียงของเสียโจ๊กมันกลับแทรกตัวพลุบเข้าไปในห้องนั่งเล่นตามด้วยลูกน้องอีก4 คนแล้วก็เด็กเอ็น2 คนนั่นก็พลุบตามเข้าไปเฮ้ยบ้าอะไรกันวะเสียร้องอย่างเกรี้ยวกราดและดาหวันเมียสาวของเสียก็ร้องกรี๊ดอย่างโมโหที่จู่ๆก็มีกลุ่มคนบุกเข้ามาเฉยปะผีจริงครับคุณดาหวันโน่นมันตามมาแล้วเสียงใครคนหนึ่งพูดขึ้นและเมื่อเสียและคนอื่นๆมองออกไปที่หน้าประตูบ้านพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อมองเห็นร่างของทิมที่ตายไปแล้วบัดนี้ทิมได้กำลังเดินดุมๆเข้ามาอย่างช้าๆที่จริงจะพูดว่าเดินก็ไม่ใช่นะดูเหมือนเขาจะลอยมามากกว่าเท้าไม่ได้แตะพื้นเลยและเมื่อมาถึงหน้าประตูก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างนั้นมีเลือดสดๆไหลเปรอะไปทั่วตัวหน้าตาบวมปูดเหมือนลูกมะนาวแต่เสียงมันครางฮือดังออกมาฟังแล้วหน้าขนลุกโจรไอไก่สมุนคนหนึ่งถึงกับสติแตกมาแหกปากร้องอย่างขวัญเสียและวิ่งพรวดออกจากบ้านสวนทางกับผีไอทิมไปอย่างขวัญหายและเมื่ออีกคนวิ่งคนอื่นๆก็อยู่ไม่ได้ต้องออกวิ่งตามอย่างขาดสติในตอนนี้ลูกน้องทั้ง4 คนและเด็กเอ็น2 คนนั่นต่างก็วิ่งออกไปข้างนอกอย่างไม่รู้ทิศรู้ทางวิ่งไปให้พ้นบ้านเสียโจ๊กเป็นพอให้ลูกน้องเลวเสียโจ๊กบริพาทออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวเมื่อลูกน้องทุกคนได้เป็นหนีอย่างไม่สนใจใยดีลูกพี่อย่างเขาเลยนั่นไอ้ประมวลยังคงวิ่งร้องแรกแหกกระเชออยู่ที่แถวกำแพงบ้านและช่างน่าแปลกใจสิ้นดีเมื่อพวกที่วิ่งหายไปทางหน้าบ้านแทนที่พวกมันจะวิ่งออกประตูไปแต่กลับหันกลับแล้วก็มาวิ่งวนไปรอบๆตัวบ้านรอบแล้วรอบเล่าโดยมีไอ้ประมวลเป็นหัวแถวเล่นเอาดาหวันกับเสียโจ๊กมองอย่างงุนงงอะไรกันนี้เสียรำพึงในหัวอกแล้วก็ต้องสะดุ้งโยงเมื่อจู่ๆดาหวันได้ยืนอยู่ด้านหลังรับส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างไม่มีปีมีคลุยและให้ตายดับไปในราตรีนี้ด้วยเถิดก็ในเมื่อเสียงหัวเราะนั่นมันเป็นเสียงแหบพร่าของผีไอทิมชัดๆแค่ให้ลูกน้องรุมฆ่ากาอย่างทารุณทั้งที่ข้าไม่ได้คิดร้ายอะไรแกเลยไอ้โจ๊กวันนี้ข้ามาทวงความยุติธรรมกับแกพูดจบผีไอติมที่สิงอยู่ในร่างของดาหวันก็คว้าหมับเข้าที่คอของเสียโจ๊กทันทีผีไอติมร้องลั่นเมื่อที่คอของเสียโจ๊กได้กลับปรากฏแสงประหลาดพุ่งออกมาเป็นลำรัศมีกว้างแสงนั้นได้สว่างไสวไปทั่วห้องและก็ทำให้ผีอาฆาตได้ปล่อยมือออกจากคอและล้มฟุบลงทันทีดาหวันเสียโจ๊กร้องเรียกเมียสาวและเมื่อมองไปภายนอกเราลูกน้องตาขาวทั้งหลายต่างก็ล้มฟุบลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยอ่อนที่วิ่งวนรอบบ้านอยู่รอบแล้วรอบเล่าแต่ต่างก็ได้สติขึ้นมาอย่างงงไม่เข้าใจว่าพวกตนมาล้มฟุบอยู่ที่รอบบ้านได้อย่างไรจนเสียโจ๊กได้อธิบายนั่นแหละสติสตังถึงระลึกเหตุการณ์ได้และข่าวการถูกผีเล่นงานของเสียโจ๊กกับลูกน้องก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไปเมื่อชาวบ้านร้านตลาดต่างก็รู้กันทั่วแล้วในตอนนี้ก็คงจะเป็นลูกน้องคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ
ที่ปากสว่างจนรู้กันทั่วสร้างความหวาดผวาให้กับคนที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านของเสียโจ๊กไอ้ทีมนะไอ้ทีมเสียงเสียโจ๊กคำรามตายไปแล้วยังตามมาราวีข้าอีกข้าจะไม่ให้แกมาหลอกหลอนข้าได้เป็นรอบที่สองไอ้ผีโง่เอาละประมวลแกน่ะไปหาท่านหมอผีสุระที่อยู่ที่ชายแดนข้าได้เขียนจดหมายอธิบายไว้แล้วอยู่ในซองนี่นะแกไปรับตัวหมอสุระมาไปกลับอย่าเกิน3 วันนะแล้วก็ไปเบิกค่าใช้จ่ายที่ดาวันนะเสียโจ๊กสั่งเสียทำไมเสียไม่โทรไปล่ะครับพ่อหมอน่ะก็ไม่ใช้โทรศัพท์เขาอยู่ในป่าเองน่ะต้องเดินเข้าไปอีก2-3 โลนะเดินเท้าเข้าไปเองไปกับเจ้าติงนะมันเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งกับข้าเมื่อ2-3 ปีก่อนเอาละรีบไปรีบมาเสียสั่งพร้อมตัดบทอย่างรำคาญที่ประมวลถามบ้างเรื่องบ้างความทีนี้ละเองเสียโจ๊กคิดในใจข้าจะจับเองขังในขวดพลาสติกขวดใส่น้ำท่อมนี่ดูสิว่าจะมาเข้าสิงใครได้อีกไอ้ทิมนะเสียโจ๊กหัวเราะอย่างลำพองในขณะที่ดาหวันกลับไม่ค่อยสบายใจนักด้วยความกลัวผีขึ้นสมองแต่ราตรีการก็ได้มาเยือนอีกแล้วอย่างรวดเร็วเสียโจ๊กอยู่กับเมียเพียงลำพังลูกน้องทั้งหลายนั่นจับกลุ่มซุ้มหัวกันอยู่ที่ป้อมยามที่ประตูบ้านพวกมันกำลังเล่นมาฮอสฆ่าเวลาแก้ง่วงอย่างคลื้นเครงโดยหารู้ไม่ว่าที่บริเวณบ้านหลังใหญ่ของลูกพี่จะได้ปรากฏเหตุการณ์ชวนสยองแล้วในไม่ช้าก็เพราะว่าเงาร่างของผีไอติมผีหาพับได้ปรากฏขึ้นแล้วท่ามกลางเงามืดสลัวบริเวณหลังบ้านที่เป็นห้องครัวและดาหวันก็เผลอเรอเปิดโล่งรับลมอยู่ทำให้ยาน5 ทิศที่ติดอยู่ที่ประตูห้องครัวได้กลับเข้ามาอยู่ด้านในภายในบ้านตามบานประตูที่พับเข้ามาผีไอติมในสภาพร่างเดิมตอนตายใหม่ๆที่น่วมไปทั้งตัวได้ลอยเข้าไปในครัวอย่างช้าๆและตรงเข้าไปที่ดาหวันและพลันเมื่อดาหวันหันขวับมาอย่างผิดสังเกตเธอก็สะดุ้งและวินร้องขึ้นสุดเสียงอย่างตกใจสุดขีดและนั่นก็เป็นโอกาสทองของผีไอติมมันรีบเข้าสิงร่างที่จิตอ่อนขาดสตินั่นทันทีผีไอติมหัวเราะอย่างสมใจและเสียโจ๊กที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอดก็ถอยกรูดเสียโจ๊กรีบเอามือคว้าสร้อยพระที่ห้อยคอพร้อมขู่เข้ามาเลยไอ้นรกทิมรอบนี้แกได้ลงนรกแน่ๆเพราะข้าในมนต์หลวงพ่อมาห้อยคอเพียบเลยและแกจงรีบออกจากร่างของดาหวันเดี๋ยวนี้ก่อนที่ข้าจะเอาพระคล้องคอแกเสียโจ๊กพูดทำท่าทำทางจะเอาพระในมือไปคล้องคอดาหวันที่ถูกไอติมสิงอยู่ได้ถอยกรูดทำให้เสียโจ๊กมีกำลังใจเขาพูดอีกว่าเสียดายเองรีบมาไอติมข้ากำลังให้คนไปตามอาจารย์สุระมาจัดการเองเสียดายเองมาซะก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรลำพังข้าคนเดียวก็จัดการเองได้พูดจบก็ทำท่าทำทางจะพุ่งเข้ามาที่ดาหวันซึ่งผีไอติมสิงอยู่ในยามที่เสียโจ๊กคาดไม่ถึงว่าผีไอติมจะเปลี่ยนแผนการได้อย่างแยบยลผีไอติมในร่างของดาหวันกลับหยิบฉวยเอาไม้หน้าสามในครัวหัวตูมกับที่เสียโจ๊กอย่างสุดแรงเสียงดังพวกเสียโจ๊กร้องลั่นเหมือนควายถูกทุบหัวแต่อนิจจาเสียงของเขากลับไม่ได้เล็ดลอดไปถึงเหล่าลูกน้องที่ชุมนุมสุมหัวกันอยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้านเลยก็เพราะในห้องของเขาเป็นห้องเก็บเสียงทุกห้องแต่ตอนนี้ผีไอติมก็กำลังรุกไล่แล้วก็หวดอย่างไม่ยั้งเข้าใส่เสียโดนที่หัวบ้างหูบ้างลำตัวบ้างกลางหลังบ้างรั่วทั่วตัวนั่นแหละโอ้ย
สียงครางแผ่วเบาและแผ่วลงแผ่วลงและเสียโชคก็เริ่มชักกระตุกเลือดได้ไหลออกจากรูจมูกและรูหูแต่ผีไอติมก็ยังหวดไม่หยุดแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครช่วยให้เสียใจบาปได้อีกแล้วและในนาทีเจียนอยู่เจียนตายนั่นเองกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นหยุดเถิดโยมเสียงนั้นดังก้องไปทั้งห้องแต่ร่างของภิกษุชรารูปหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าผีไอติมหยุดก่อกรรมทำเวรต่อกันได้แล้วโยมติมนี่นะโยมโจ๊กก็รับกรรมที่ทำไปแล้วตามสมควรแล้วนะแต่ยังจะต้องอยู่ใช้กรรมต่อไปอีกส่วนโยมติมเอ้ยโยมเองก็เคยบวชเรียนมาโยมน่าจะระลึกได้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรแต่ยังขืนมีเวรต่อกันนั่นก็เหมือนเอาเชือกมาผูกต่อกันไปไม่มีวันจบวันสิ้นมันก็จะติดกันไปทุกภพทุกชาตินะโยมนะจงเร่งสะสมบุญจะดีกว่าโยมน่าจะได้ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นกว่านี้บุญเก่าของโยมมีอยู่มากมายโยมอย่าให้กรรมชั่วมาตัดรอนบุญของโยมเลยขอรับท่านอาจารย์ผีไอติมพูดอย่างนอบน้อมพร้อมประนมมือไหว้ก็แล้วทำไมคนชั่วอย่างมันถึงยังรอดได้ล่ะขอรับท่านอาจารย์ถ้าปล่อยมันต่อไปมันก็ทำกรรมเลวอีกไม่หรอกโยมเสียโจ๊กจะไม่สามารถทำอะไรชั่วได้อีกแม้แต่จะเข้าห้องน้ำก็ต้องมีคนพาไปก็โยมตีเขาซะเละขนาดนี้นะตอนนี้เขาไม่ใช่เสียโจ๊กอีกแล้วนะรัชรารูปนั้นกล่าวอย่างมีอุเบกขาแล้วได้หายแวบเข้าไปในเหรียญพระที่แขวนอยู่กับสร้อยที่ได้ตกกระเด็นอยู่บนโต๊ะพอดีและกว่าที่ลูกสมุนจะได้รับรู้ถึงชะตากรรมของลูกพี่ก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืนเพราะมีลูกน้องคนหนึ่งได้เดินมาเพื่อที่จะเอาเครื่องดื่มแต่สิ่งที่เห็นก็คือเสียโจ๊กได้นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นในขณะที่ดาหวันก็นั่งหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเหมือนคนเสียสติและสายของวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวว่ารถที่ประมวลกับลูกน้องได้ขับไปชายแดนได้ประสบอุบัติเหตุตกเหวข้างทางที่ลึกมากคนขับคงจะหลับในหรือว่าไม่ค่อยชินเส้นทางร่างของทั้งสองเละน่วมไปทั้งตัวเหมือนโดนทุบโดยเฉพาะประมวลนั้นกระดูกหักเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยที่ออกมานอกเนื้อและยังไม่ตายในทันทีจนเมื่อกู้ภัยได้นำร่างขึ้นมาแล้วอีกครึ่งวันเขาถึงได้ตายลงไปเหมือนกับว่าต้องอยู่ทรมานต่อไปนานๆจนกว่าจะขาดใจตายเหมือนที่เขาได้เคยทำกับผีไอติมส่วนเสียโจ๊กคนใจบาปที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายและฆ่าคนมานับไม่ถ้วนนั้นกลับไม่ตายแต่เมื่อมารักษาตัวจนพ้นขีดอันตรายแล้วร่วม6 เดือนกลับปรากฏว่าเขาได้พิกลพิการเสียขาทั้ง2 ข้างแต่ตาก็บอดสนิททั้ง2 ข้างเช่นกันส่วนแขนและมือก็งอผิดรูปและสติก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยจำได้บ้างไม่ได้บ้างโชคดีที่ยังไม่ถึงกับเป็นบ้าเหมือนกับนรกจะให้เขาอยู่ดูรู้จำในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปส่วนดาหวันได้หายเป็นปกติในเวลาต่อมาและก็ได้ทิ้งเสียโจ๊กไปพร้อมกับเงินก้อนใหญ่และก็ไปอยู่กินกับนิโกรตัวดำที่ประเทศเคนยาเธอบอกลาเมืองไทยอย่างไม่อาลัยใหญ่ดีและสงสารในตัวเสียโจ๊กเลยจังดูเหมือนกับคำสุภาษิตที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวจบบริบูรณ์